สร้างภาพเส้น abstract แบบนี้ใน 3D Max ทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบนะคะไปดูกันเลยก็ก่อนอื่นนะคะก็ให้เราทำการสร้างตัว box ขึ้นมาเป็นเฟรมภาพก่อนนะคะใส่สัดส่วนขนาดที่ต้องการได้เลยหลังจากนั้นที่แถบด้านขวาตัวนี้นะคะเลือกที่ Shape เราจะใช้เครื่องมือ Freehand ในการทำภาพกันนะคะก็คลิกได้เลยหลังจากนั้นนะคะมาเลือกที่ Auto Grid ด้วยนะคะเพื่อให้เส้นเนี่ยมันจับกับตัวภาพนะคะทีนี้เราก็วาดบรรเลงได้เลยถ้าพอใจแล้วเราก็คลิกขวาออกเราจะสร้างอีกเส้นหนึ่งก็ได้นะคะก็มาเลือกที่ Freehand เช่นเดิมแล้วเราก็ใส่รายละเอียดเส้นต่างๆตามที่เราต้องการได้เลยทีนี้ถ้าพอใจแล้วเราก็คลิกขวาออกนะคะทีนี้เราเข้ามาปรับที่ตรง Modify แล้วก็ตรงแถบ Rendering ตรงนี้นะคะคลิกได้เลยเพื่อทำให้เส้นเนี่ยมันมีความหนาออกมานะคะเดี๋ยวจะกดดูใกล้ๆตัวนี้นะคะความหนาของเส้นยิ่งใส่มากเส้นก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นส่วนตัวไซส์ตัวนี้นะคะยิ่งใส่นะคะตัวเส้นมันก็จะมีความละเอียดเป็นเซกเมนต์เพิ่มเติมเข้าไปทีนี้ interpolation ตรงนี้ก็ปรับเพิ่มเติมยิ่งมากมันก็จะมีความละเอียดที่เส้นเกิดขึ้นนะคะเราสามารถเพิ่มลดตามที่เราต้องการได้เลยเส้นตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะมาเปิดที่ rendering ใส่ขนาดตามที่ต้องการจะเล็กหรือใหญ่ก็ได้นะคะขยับนิดนึงก็ได้แล้วก็ตรงไซส์ก็เช่นเดียวกันยิ่งมากก็จะยิ่งมีความละเอียด interpolation ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าเราพอใจแล้วนะคะเราก็ใส่ material ที่ต้องการแล้วก็ render ได้เลยนะคะเพียงเท่านี้นะคะเราก็จะได้ตัวเส้น abstract แบบง่ายๆเป็นแบบ freehand ที่เราวาดเองใน 3D Max นะคะ